วันนี้เราจะทำบัวลอยแก้วมะพร้าวอ่อนทานกันนะคะวันนี้จะเป็นบัวลอยใบเตยนะคะแล้วจะใช้แป้งอันนี้จะเป็นแป้งมันนะคะกะทิสดเกลือน้ำตาลทรายนี่จะเป็นแป้งเท้าใหญ่ม่อมนะคะถ้าไม่มีเราก็จะเป็นใช้แป้งมันได้นะคะน้ำอันนี้จะเป็นน้ำที่เดี๋ยวเราจะนำไปต้มให้เดือดจัดนะคะน้ำใบเตยเข้มๆนะคะนี่จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวอ่อนเดี๋ยวเราค่อยนำไปแกะเอาเนื้อนะคะผสมแป้งมันกับแป้งเท้าใยม่อมนะคะแล้วก็ทำหลุมไว้ตรงกลางจากนั้นนะคะเราก็จะนำน้ำของเราที่ร้อนจัดๆนะคะมาใส่เลยค่อยๆใส่นะคะแล้วก็ใส่น้ำใบเตยลงไปด้วยนะคะแล้วก็ใช้ไม้พายค่อยๆตะล่อมให้เข้ากันนะคะเราจะใช้มือไม่ได้นะคะเพราะว่าน้ำร้อนเขาจะร้อนนะคะแต่ดูนะคะถ้ามือของเราสัมผัสกับแป้งได้ก็โอเคเลยนะคะนวดเลยใช้มือนวดเลยนะคะส่วนของน้ำนะคะน้ำใบเตยนี่เราต้องค่อยๆใส่นะคะเพราะว่าถ้าเราใส่เยอะทีเดียวแล้วเดี๋ยวเขาจะเหลวไปนะคะแต่ถ้าเราใส่แล้วจนกระทั่งเขาเหลวไปแล้วก็ใส่แป้งมันนะคะแป้งที่เรานวดได้ก็จะประมาณนี้นะคะเขาก็จะมีความเนียนนุ่มนะคะแล้วก็ไม่ติดภาชนะแล้วโอเคแบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะเราจะมาแบ่งแป้งเอาไว้เฉพาะที่เราทำนะคะส่วนที่เหลือเราจะเอาไปเก็บไว้ในถังผสมแล้วก็คลุมด้วยผ้าขาวบางชุบน้ำนะคะแป้งจะได้ไม่แห้งแบบนี้นะคะคลุมด้วยผ้าขาวบางโอเคนะคะจากนั้นนะคะเราจะนำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆหรือว่าเราจะนำมาคลึงแล้วก็ทำเป็นเส้นแล้วก็หั่นก็ได้ตามชอบเลยนะคะตัดครึ่งก่อนที่เหลือก็เก็บไว้ในแป้งผ้าขาวบางก่อนนะคะจะทำชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามชอบเลยนะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็หั่นเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เก็บมาไว้บนถาดนะคะ
อาจจะโรยด้วยแป้งนวลนะคะ ใช้แป้งมันกันแป้งเราติดกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราต้มน้ำนะคะให้เดือดแบบนี้เพื่อที่เราจะต้มบัวลอยของเรานะคะ แล้วก็เตรียมน้ำเย็นไว้สำหรับน็อกแป้งของขนมบัวลอยของเรานะคะ ใส่บัวลอยลงไปเลยนะคะใส่แล้วก็คนเลยนะคะกันไม่ให้แป้งบัวลอยของเราติดกันนะคะถ้าเขายังไม่สุกเขาก็จะจมอยู่แบบนี้นะคะถ้าแป้งบัวลอยของเราสุกเขาก็จะลอยขึ้นมานะคะก็ต้มไปจนกว่าเขาจะลอยขึ้นมาค่ะโอเคบัวลอยของเราลอยฟูฟ่องขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะแบบนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วเราจะช้อนเก็บนะคะเอาไปหล่อในน้ำเย็นที่เราเตรียมไว้ส่วนของแป้งบัวลอยเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะรอทิ้งไว้ในน้ำเย็นแบบนี้พักไว้ในน้ำเย็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเตรียมส่วนของกะทิกันต่อเลยเราจะมาทำน้ำกะทิกันนะคะนี้เราจะกรองน้ำมะพร้าวกันนะคะโอเคแล้วก็ใส่เฉพาะหัวกะทิลงไปตามด้วยเกลือนะคะใส่เกลือลงไปก่อนเดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟค่ะใส่ใบเตยลงไปนะคะพยายามคนตลอดนะคะไม่ให้กะทิของเราแตกมันกะทิเราเดือดแล้วนะคะใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยหวานมากหวานน้อยตามชอบเลยนะคะเราปรับรสตอนนี้ได้จากนั้นก็ใส่บัวลอยลงไปเลยลงไปต้มเลยนะคะต้มบัวลอยของเรานิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้ส่วนของน้ำกะทิน้ำตาลนะคะซึมเข้าไปในเนื้อด้วยนะคะพอบัวลอยของเราสุกดีเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนกันนะคะมะพร้าวน้ำหอมบัวลอยของเราก็เดือดสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วปิดไฟเลยแล้วก็จัดเสิร์ฟนะคะโอเคนะคะเราจัดเสิร์ฟเลยบัวลอยแก้วของเรานะคะก็เสิร์ฟพร้อมรับประทานนะคะ